ตูนอยากเป็นกระเทยไงไอ้ผู้ชายดีๆไม่ชอบไงฮะเต้าหู้กับนัดรักกันใช่ไหมใช่ แม่จะเกลียดนัดแม่ก็เกลียดเลยนะ แต่นัดไม่มีวันเปลี่ยนตัวเองที่แม่อยากให้เป็นหรอก ลุงฝังใจกับแฟนเก่า เลยไม่ชอบเด็กไปเลยเหรอ เด็กก็ไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะลุงอย่าเหมารวมดิ เวลาที่ผมวอแวร์อยู่ข้างลุง ผมไม่เคยทำให้ลุงมั่นใจได้เลยเหรอ เป็นเพียงเพื่อนคนหนึ่งเรื่อยมา แค่เพื่อนธรรมดา แต่รู้ไหมว่าความเป็นจริง ไหนบอกว่าการบ้านเยอะไงพี่ กลับไปได้แล้ว พี่อยากไปส่งนัดถึงหน้าบ้านอะพี่อยากเห็นนัดยิ้มนานๆเลยอะแต่อิสระของกูอะมันก็อยู่ได้แค่นอกบ้าน กลับดีๆนะพี่ พี่ไปก่อนนะ ใครอะลูก เพื่อนนะแม่ ผมรู้แล้วฮะ ทำไมวันนั้นพี่ได้ถึงโกรธผมอะเพราะผมไปพูดเหมือนคุณตาทานใช่ไหมฮะ พอกูกลับบ้านน่ะกูก็เหมือนหายใจไม่ออก พอพี่ทานคงรู้ว่าบ้านมันคงไม่เหมือนบ้านสำหรับกูอะเขาเลยต่อเวลาให้กูได้ยิ้มยาวๆอีกนิด แค่รั้วหน้าบ้านก็ยังดี พี่นัทเลยเลือกที่จะปิดเรื่องนี้ไว้ ไม่ให้ใครรู้ แม้แต่คุณป้าใช่ไหมฮะ กูแอบคบกับพี่ทานอยู่เกือบปี มันโคตรเสี่ยงอะแต่มันก็ท้าทาย ยิ่งถูกห้าม ก็ยิ่งอยากเอาชนะ ถูกต้องไหมฮะ กูสะใจที่ได้ชนะพวกเขานะ ถึงจะสะใจได้แค่แอบก็เหอะ จนวันหนึ่งกูเกือบโดนจับได้ ฉากมันยังตราตรึงอยู่ในใจพี่อยู่เลยอะฉากที่เขาลองเดา เปิดหนังสือ ใช่ พอเปิดเสร็จปุ๊บ เพลงขึ้นโหน้ำตานี่แทบไหล อินเหรอเรา อินดีคนคนหนึงมันรักคนอีกคนหนึงได้นานขนาดนั้น แล้วก็สุดท้ายต้องจากกันก่อน ไอ้นัท พ่อ สวัสดีครับ
บ้าน คุณพ่อครับใจเย็นก่อนครับ ใครพ่อมึง นี่กลับบ้าน พ่อปล่อยกลับเร็วนี่หยุดปล่อยให้หยุดไง กูเลยได้ต่อลมหายใจอีกหน่อย แต่โชคก็อยู่กับกูได้ไม่นานมันทำอะไรตรงนี้เนี่ยพี่ มานี่ก่อน มานั่งก่อน นึกว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ซะอีก นัด อีก2 เดือน พี่ก็ต้องไปอยู่เชียงใหม่แล้วอะคงคิดถึงแย่เลย คิดถึงโรงเรียนเหรอพี่ ทั้งโรงเรียน แล้วก็คนที่อยู่ที่โรงเรียนด้วย ถ้าคิดถึง ก็มีไอ้นี่ไว้ให้ดูแทนแล้วไง แต่เจอตัวจริงมันหายคิดถึงมากกว่า งั้น นัดตามพี่ไปเรียนที่นู่นด้วยดีไหม อย่าเลย พี่ไม่อยากให้นัดตามไปเพราะพี่ พี่อยากให้นัดได้เรียนในคณะที่นัดอยากเรียน แต่ถ้านัดอยู่ไกล แล้วเราคิดถึงกัน จะทำยังไงอะพี่ ก็ทำให้หายคิดถึงก่อนไปสิ ทำอะไรกันน่ะ มันเกิดขึ้นที่โรงยิม ฉันเอาของขึ้นไปเก็บที่ชั้น2 ที่ห้องเก็บของของโรงยิม แต่สิ่งที่ฉันเห็นก็คือ พี่ละนัดกับตาทานกำลังจูบกัน คือผมขอโทษครับ คือผมกับนัดจริงๆเรา คุณเซฟแล้วขออย่ามีเรื่องตรงนี้เลยนะ ไป ถ้ามึงไม่เลิกคบกับมันอะมึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าพ่อเลย กลับบ้าน ตั้งแต่วันที่กูปล่อยมือเขา กูก็ไม่เคยมีความสุขอีกเลย พี่ขอเจอนัดครั้งสุดท้ายได้ไหม
พี่ธาน นัด พี่เข้าใจ ถึงเราจะไปกันต่อไม่ได้ แต่พี่จะไม่มีวันลืมนัด ถ้าหัวใจพี่เป็นดาวอาร์คายฟ์ที่ในนั้น พี่ยกให้นัดหมดเลยนะ นัดยังไม่ตายนะพี่ พี่ไม่ยอมให้นัดตายก่อนพี่หรอก พี่อยากให้นัดอยู่กับมันไปนานๆ พี่ขอให้นัดเก็บมันไว้ ในวันที่นัดกลัว ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ขอให้กอดมันไว้ เหมือนกับวันที่เรากอดกัน พี่เชื่อว่านัดจะเข้มแข็ง แล้วก็กล้าที่จะหาความสุขให้ตัวเองนะ ขอบคุณนะพี่ แต่นัดไม่มีอะไรจะให้จริง ๆ แค่นัดมีความสุข พี่ก็จะมีความสุขด้วย ขออะไรอีกอย่างหนึ่งได้ไหม พี่ขอกอดนัดอีก แต่รู้ไหมว่าความเป็นจริงฉันนั้นเผลอคิดไปไกล แต่ไม่อยากจะพูดออกไปให้เธอได้ฟัง เก็บคำนั้นไว้ ต่อให้รักเธอไปหมดแล้วถึงหัวใจ เก็บมันไว้ฉันจะไม่บอกให้เธอรู้จนกว่าจะถึงวัน อีกนัดมึงมาทำระยำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะ เฮ้ย คุณพ่อครับ ผมขอเถอะครับ พ่ออย่าพ่ออย่าพ่อ นัด พ่ออย่ามึงกลับบ้านเลย มาดิ นัด ไป นัด มาดิ ปล่อยพ่อ มาดิ บอกให้ปล่อยหน้าไหมฮะมึงเคยคิดจะไว้หน้ากูบ้างไหมเนี่ยฮะ อย่ามายุ่งได้ไหมพ่อ มาดิ มาดิ อะไรกันพ่อ มันแอบไปเจอไอ้นั่นมา มันไปกอดกับผู้ชายอยู่ในห้าง กูบอกให้มึงเลิกกับมันแล้วนะ มึงยังจะแอบไปเจอมันอีกเหรอ มึงอยากลองดีกับกูใช่ไหมฮะ พ่ออย่า มึงจะสู้กูเหรอ มึงไม่เห็นหัวกูใช่ไหม มึงไม่เคารพกูแล้วยังไง ฮะ ถ้าอยากให้เคารพอ่ะ ก็ทำตัวให้มันน่าเคารพสิวะไอ้นั่น มึงเกิดมาทำไมเนี่ยฮะให้ลูกตดเกิดมาทำไม นั่นก็ไม่อยากมีพ่อเองช่วยแบบนี้เหมือนกัน มึงจะไปไหนเดี๋ยวมึงจะทิ้งกูได้ไหมฮะ นัดอีกนัดเปิดอะไรวะนัดเปิดมึงกล้าด่ากูเหรอ มึงกล้าด่าพ่อมึงเหรอนัดวิปริตอย่างมึงเนี่ยไม่มีทางเจริญหรอก พวกมึงไม่มีทางไปกันรอด ถ้ามึงจะรักกันนะข้ามศพกูไปก่อนปล่อยมันได้ ถ้าแม่มึงสอนมึงไม่ได้อะกูจะสอนมึงเอง พ่อจะทำอะไรพ่อจะทำอะไรพ่อจะทำอะไร
เพราะอย่างนี้ ในวันที่ผมตื่นขึ้นมา พี่นัทถึงร้องไห้ แต่ก็ต้องขอบคุณพ่อกับแม่นะ ที่ทำให้กูจบกับพิธานแบบนั้น มันเลยทำให้กูกล้าทำในสิ่งที่กูไม่เคยกล้ามาก่อน นัดลงไปกินข้าวหน่อยไหมลูก พ่อก็อยากให้นัดสอบทหาร นัดตั้งใจอ่านหนังสือนะ นัดไม่สอบ นัดไม่อยากเป็นทหาร ถ้านัดไม่อยากเป็นทหารแล้วนัดอยากเป็นอะไรอะลูก อะไรก็ได้อะแต่นัดไม่อยากเป็นเหมือนพ่อ แม่ขอได้ไหม ฟังพ่อเขาบ้างลูก พ่อเขาหวังดี หวังดี หวังดีกับนัด หรือหวังดีกับตัวเองกันแน่อะนัดไม่เคยได้ทำตามใจตัวเองเลยนะแม่ ให้นัดย้ายโรงเรียนนัดก็ย้าย ให้นัดเลิกกับคนที่นัดรัก นัดก็ยอมอ่ะ แล้วยังจะให้นัดเลิกเป็นตัวเองอีกเหรอ ตกลงนัดมีสิทธิ์อะไรในชีวิตตัวเองบ้างอ่ะแม่ แม่ขอโทษนะ แม่ขอโทษที่ทำให้ชีวิตนัดเป็นแบบนี้นะลูก แม่ก็ได้แต่ขอโทษอ่ะ นัดจะโกรธแม่อีกคนก็แล้วแต่นะ แต่นัดลงไปกินข้าวได้ไหมลูก พ่อเขาโกรธไม่นานหรอก นัดทำตัวดีๆเดี๋ยวพ่อเขาก็หายโกรธ ถ้านัดอยากไปหาหมอ นัดเป็นเกย์ นัดไม่ได้เป็นโรคนะแม่ มันไม่มีวันหายหรอก ฉันยอมให้แกไม่ต้องสอบทหาร แต่แกก็ยังแอบไปสอบนิเทศ ก็นัดอยากเรียนอะ ไปสละสิทธิ์ซะ แล้วไปสอบใหม่เข้าวิศวะ ถ้าพ่ออยากเรียน พ่อก็ไปเรียนเองดิ นัด นัดจะเรียนอย่างที่นัดอยาก จะให้นัดย้ายอีกกี่สิบโรงเรียน ไปเป็นทหารมันกี่เหล่า หรือไปหาหมออีกกี่หมอ นัดก็จะเป็นของนัดแบบนี้ ที่กูไม่ยอมให้มึงเป็นไงเล่า ถ้ามึงอยากเป็นนะมึงรอให้กูตายก่อน ได้ ถ้าคนบ้านนี้ไม่ยินดีให้นัดเป็นนัด นัดก็จะไปอยู่ที่อื่น ถ้ารังเกียจที่นัดเป็นแบบนี้กันมากนะ นัดจะไปบอกทุกคนว่าเราไม่เกี่ยวข้องกัน ว่านัดไม่ใช่ลูกพ่อกับแม่ นัดอย่าพูดแบบนี้อีกนะ นัดเป็นลูกของพ่อกับแม่นะ นัด ปล่อยมันไปเลย มึงออกไปจากบ้านนี้แล้วเนี่ย มึงอย่ากลับมาหยิบที่นี่อีกนะ พ่อเขาพูดเพราะเขาหงุดหงิดนัดจะใส่ใจเลยนะ นัดมากินข้าวนะลูก ถ้าแม่อยากกินน่ะ แม่ก็กินไปคนเดียวเถอะ
แม่กูเขาเก่ง เก่งเรื่องทำให้ลูกเชื่อง เวลาทะเลาะกันน่ะ แม่ก็แค่เอาข้าวมาให้ แล้วก็ขอโทษ ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ แม่แค่อยากให้กูยอมพ่อ เหมือนที่แม่เขายอมพ่อไง ขนาดวันที่กูจะออกจากบ้านอ่ะ แม่งจะให้กูยอมพ่อเลย เขาไม่เคยรักลูกชายอย่างกู เขาอยากได้ลูกที่เชื่อฟังเขาทุกอย่าง เหมือนมึงไง เขาเลยยอมให้มึงอยู่บ้านนี้ไง เพราะแบบเนี้ยพี่นัทเลยไม่ยอมกินปิ่นโตที่คุณป้าทำให้ใช่ไหมฮะ ที่กูไม่กินข้าวเขาอะเพราะกูเห็นทีไร กูก็นึกถึงวันนั้น นึกถึงคำพูดเขาอะถ้ากูย้อนเวลากลับไปได้ ให้กูโดนพ่อกระทืบตายยังดีกว่า ดีกว่าให้คนที่กูรักที่สุด คนที่กูคิดว่าเขาจะเข้าข้างกู ปกป้องกู กลับมาทำร้ายกูเองแบบเนี้ย แม่ขอโทษนะ แม่แค่จะมาล็อกประตู ฝากนัดกับเต้าหู้ล็อกด้วยนะผมเข้าใจแล้วฮะ ที่พี่นัทชอบโมโหใส่คุณป้าเหมือนภูเขาไฟระเบิด เป็นเพราะพี่นัทไม่อยากมีความรักอีกใช่ไหมฮะ พี่นัทกลัวว่าถ้าพี่นัทมีความรักอีก พี่นัทก็ต้องสูญเสียคนรักไป ส่วนเรื่องที่ห้างนั่น
ที่พี่นัทไม่อยากเข้าไป ไม่ใช่เพราะว่ามันมีความทรงจำแย่ๆ แต่เพราะมันเป็นที่ที่พี่นัทเสียคนรักไป เสียไปแบบไม่มีวันได้กลับคืนมาอีก ไม่นึกเลยว่าที่มาของผม จะทำให้ทุกคนเศร้าได้ขนาดนี้ เพราะอย่างนี้ ในวันที่เสียใจ พี่นัทถึงชอบกอดผม ไม่ใช่เพราะพี่นัทรักตุ๊กตาหมีอย่างผม แต่เพราะผม คือตัวแทนของคนที่พี่นัทรักมากที่สุดต่างหาก ผมขอโทษที่โกหกนะฮะ จริงๆ ผมทั้งเจ็บ ทั้งอิจฉาคุณตาทานเลย ผมกลายเป็นคนโกหกไปแล้วใช่ไหมฮะ แต่ถึงผมจะอิจฉาเขายังไง ผมก็จะอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าพี่นัทจะเคยกอดผมเพราะอะไร แต่กอดของพี่นัทคือที่ปลอดภัยของผมเสมอ ตอนนี้พี่นัทก็คงอยากมีที่ปลอดภัยเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ ผมต้องทำยังไง คุณป้ากับพี่นัทถึงจะดีกันได้ฮะ ดีกับพี่นัทแล้วยังมาเจอเรื่องปวดหัวของพี่นัทกับคุณป้าอีกเหรอเนี่ย ไม่ช่วยมันก็เงียบไป ไอ้นัดกับแม่มันก็เป็นแบบนี้ไปตั้งนานแล้ว กูเคยคุยกับมัน แต่ก็ อย่างที่มึงรู้แหละ ไอ้นัดมันเป็นคนซับซ้อน แถมเจอเรื่องหนักๆมาเยอะมากด้วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ย มันมีกำลังใจดีอยู่ข้างๆแล้ว กูว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ดีขึ้น ครอบครัวเดียวกัน ยังไงก็ต้องคุยกันดีวะ มีคนเคยบอกเราเหมือนกัน ถ้าอยากให้ใครเข้าใจ ก็ต้องพูดกันตรงๆ แค่พูดมันไม่ยากหรอกเว้ย ผมจะลองดูนะฮะ บ้านนู้นเขาก็คุยกันแล้ว บ้านนี้ก็ต้องคุยเหมือนกัน บ้านนู้นบ้านนี้อะไรของมึง กูไม่คุยเว้ย ไปนอนละ ผมมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย พรุ่งนี้มาเจอกันหน่อยได้ไหม ผมมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย พรุ่งนี้มาเจอกันหน่อยได้ไหม จากคนที่เคยไม่อยากรักใคร ปิดใจเอาไว้เพราะความกลัว ไม่กล้ารักใคร ปล่อยใจมืดมัว พร้อมกับแผลในใจ ลุง จนเวลาได้นำพาตัวเธอ ให้มาเจอกันจนฉันนั้นเริ่มเข้าใจว่าอะไร คือความรักที่ฉันนั้นค้นหามานานเพิ่งได้เจอ เธอเปิดใจฉันที่ปิดไว้ด้วยความจริงจากหัวใจ ไม่ต้องมีกุญแจอะไรใดๆก็ปลดล็อกหัวใจได้หมดเลยที่มีเธอฉันดีแสนดี ไม่เคยมีผู้ใดรักฉันได้เหมือนเธอ ฉันรักเธอเหลือเกิน
ที่เราได้อยู่ด้วยกัน มันทำให้ฉันมีแรงใจ ได้อยู่ใกล้เธอ มันไม่เหมือนใคร อยากเป็นแบบนี้นานๆ การเวลาได้นำพาตัวเธอ ให้มาเจอกันจนฉันนั้นเริ่มเข้าใจว่าอะไร คือความรักที่ฉันนั้นค้นหามานานเพิ่งได้เจอ ฉันรักเธอเหลือเกิน ลุงคิดอะไรเนี่ย เปล่า ถ้าอยากให้ผมทำแบบนี้ ก็รีบๆใจอ่อนกับผมสิครับ มึงมีอะไรมึงก็รีบพูดมา กูจะได้กลับไปนอนต่อ นัดมาทำไมตั้งแต่เช้าวะ ผมถามตรงๆนะ ลุงไม่ชอบเด็ก หรือจริงๆลุงแค่ไม่ชอบผมอะแต่ลุงก็ดูมีใจให้กับผมอยู่นะ แล้วทำไมต้องทำเหมือนไม่รู้สึกอะไรด้วยอะ มึงเป็นอะไรปะเนี่ย ผมอยากรู้ว่าผมต้องทำยังไง ลุงถึงจะให้โอกาสผม หรือว่าต่อให้ผมทำให้ตาย ลุงก็ไม่ชอบผมอยู่ดีอะเพราะว่าลุงยังไม่ลืมไอ้กระหล่ำนั่นอะลุง ผมจริงจังนะเนี่ย เด็กเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันไปซะทุกคนหรอกนะ เด็กบางคนที่ได้เรื่องได้ราวก็มีเยอะแยะ พ่อไม่ต้องมาหรอก แค่แผลถลอกนิดหน่อยเองแรงหัวใจตั้งเยอะ เอาไว้เงินเดือนนี้ออก2จะเลี้ยงพ่อนะ มันก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ เวลาที่เราตั้งใจทำอะไรให้ใครสักคน แล้วเขาไม่เห็นมันอะทำไมลุงเงียบอะผมใจคอไม่ดีนะ พี่เกณฑ์ปะ วิน วินกลับจากออสเตรเลียตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ เพิ่งกลับมาได้เดือนหนึ่ง แล้วนี่ วินจะเซอร์ไพรส์ใครเหรอ แฟนเหรอ ใช่ พอดีไปเจอกันที่นู่นอ่ะ กลับมาพร้อมกัน ผมก็อยากทำอะไรให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น เราไม่ได้ติดต่อกันมาตั้ง3 ปีอ่ะ ผมดีใจนะ ที่เรายังคุยกันได้อ่ะ ก็พวกเราไม่ได้โกรธกันนี่ ถึงตอนนั้นพี่ก็เสียใจ แต่พี่ก็เข้าใจนะ ว่ายังไงวินก็ต้องเลือกอนาคตมากกว่า ตอนนั้นผมทำตัวกับพี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ทั้งที่พี่ก็ตามใจผมทุกอย่าง จริงๆ พี่ก็ทำให้วินเอง โดยที่วินไม่เคยขอพี่ด้วยซ้ำอะ พี่หลงผมมาดิ เอาจริงนะ ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้อ่ะ ผมก็คงเลิกกับพี่อยู่ดีอ่ะ เพราะความรักที่ดีเนี่ย จะมาในเวลาที่เหมาะสม สอง พี่ อะไร ผมโตแล้วนะ กินผักได้แล้ว แล้วก็ไม่ได้ชอบกระหล่ำแล้วด้วย พี่เลิกปลูกแล้วใช่ปะ กูเลิกปลูกกระหล่ำแล้ว ปลูกตำลึงแทนแล้ว เข้าใจปะ นึกว่ามึงกลับไปแล้ว รอได้ แต่แค่ไม่อยากเห็นภาพบาดใจอะ ขี้งอนนะมึง
สมกับที่เป็นลูกคนเล็ก ลุงกับไอ้กระหล่ำคุยอะไรกัน เขาชื่อมาวิน ชื่ออะไรก็ช่างมันเถอะ สรุปลุงคุยอะไรกับเขา แล้วจะกลับไปดีกันปะ ไอ้สองมึงไม่แหกตาดูเหรอ ว่าเขามาสะพ้ายแฟนเนี่ย จะให้กูเข้าไปแทรกตรงไหนฮะ เมื่อกี้ลุงยังไม่ได้ตอบคำถามผมเลยนะ แค่ตอบคำถามกันนี่ต้องลากกันมาถึงที่นี่เลยเหรอ กูอยากเคลียร์กับมึงให้มันจบๆอะกินไป มึงจะได้ใจเย็นฟังกู เคลียร์ปะ ครับ เคลียร์กับคนเก่าแล้ว ก็ต้องเคลียร์กับคนใหม่ต่อเนาะ ทำไมลุงถึงใจแข็งกับผมนักอะทำไม ไอ้กระหล่ำนั่นมันทำลุงเจ็บมากหรือไง กูเคยคบกับวินเมื่อ3 ปีที่แล้วอะตอนนั้นวิน18 ส่วนกู24 เข้ามาจีบลุงก่อนเหรอ กูต่างหากที่ไปจีบเขาก่อน ก็เด็กมันน่ารักนี่หว่า ตอนนั้นกูก็เปย์ให้เขาทุกอย่างแหละ เขาชอบกินกะหล่ำกูก็ปลูกให้เขา แถมยังทำให้เขากินอีกด้วย แต่คบกันสั้นๆไม่ถึงปีก็เลิกนะ เพราะว่าเขาจะไปเรียนต่อเมืองนอกอะกูก็บอกว่ากูรอได้ แต่เขาก็บอกว่าอย่าเสียเวลารอเลยเราอาจจะไปเจอใครที่ดีกว่าก็ได้ ถ้าอย่างเมื่อกี้ที่กูไปเจอกับเขา เขาก็ยังยืนยันคำเดิมนะ ว่าเขาไม่เสียใจเลยที่เขาพูดแบบนั้น จะว่าเลือกอนาคตมันก็ใช่นะ แต่จริงๆ แล้วเขาไม่ได้รักลุงมากพอไง เขาดึงปล่อยมือลุงไปอะแต่ผมกับเขามันก็คนละคนกันนะลุง กูรู้ แล้วลุงจะกลัวอะไรอะถึงลุงจะเคยมีอดีตอะไรมา ถ้ามันทำให้ลุงไม่เชื่อในความรัก ผมจะทำให้ลุงเห็นเอง ว่าผมจริงจังกับลุงมากแค่ไหนอะ คนเรามันเปลี่ยนกันได้ แล้วเด็กอย่างมึงก็ต้องเจอโลกอีกมาก กูมีเรื่องจะเคลียร์กับมึงแค่นี้ละ ลุง ลุงจะไปไหนอะลุง เด็กแล้วไงอะเด็กอีกหน่อยก็โตปะลุงกลัวแต่ผมจะเปลี่ยนไป แล้วลุงล่ะ ถ้าเกิดพรุ่งนี้ลุงตายขึ้นมา ผมจะทำยังไง นี่มึงแช่งกูเหรอ ผมไม่ได้แช่งนะ ผมจริงจัง ลุงจะมัวแต่กลัว แล้วทำทุกอย่างให้มันยาก ให้มันเสียเวลาทำไมอะเราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมเรา2 คนไม่รักกันตั้งแต่วันนี้เลยล่ะ ลุงจะรีบไปไหนเนี่ย คุยกันให้จบกันได้ไหม ลุง กูจะกลับบ้าน ไปรดน้ำตำลึง มันจะได้โตไวๆเหมือนใครบางคนไง นี่ตกลงลุงคบกับผมแล้วใช่ไหม เย้ ผมจะมีตำลึงกินแล้ว สวนสาธารณะเขาห้ามเสียงดัง เข้าใจเปล่า งั้นไม่ใช่เสียงก็ได้ครับ หอมแทนแล้วกัน อย่าทำอะไรลุ่มล่ามเข้าใจไหม เงียบ ดูคน ไป แล้วก็ลุง งั้นกลับบ้านกันเถอะ มึงส่งกูเหรอ ใช่ยีหลังผมไป มาเอามือมา1 2 3กลับบ้านกัน
ผมช่วยฮะ ยังคิดมากเรื่องเมื่อคืนอยู่เหรอฮะ กูจะคิดมากเรื่องอะไร ก็ที่อยากทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไงฮะ ที่พี่นัทโมโหใส่คุณป้า จริง ๆ พี่นัทไม่ได้โกรธใช่ไหมฮะ พี่นัทก็แค่มีทิฐิ พี่นัทขึ้นหลังเสือ แต่ว่าหาทางลงไม่ได้ใช่ไหมฮะ แสนรู้จังนะมึงอะ มีคนเคยบอกผมว่า ถ้าครอบครัวมีที่ว่างก็ให้ช่วยกันถม ถ้ารักกันก็ต้องแสดงออก ถ้าอยากเข้าใจกัน ก็ต้องพูดกันเยอะๆนะฮะ ความเข้าใจอ่ะ อาศัยการให้โอกาสกันและกันนะฮะ นี่มึงพูดเก่งแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เราชอบปะล่ะฮะ ชอบสิ กูชอบฟังเสียงมึง ช่วยฮะ จะไม่ทำแบบเมื่อวานแล้วนะฮะ ก็ถ้าแม่เขาไม่เริ่มก่อน พี่นัท กูรู้แล้ว พอใจยัง พอใจฮะ แบบนี้น่ารักที่สุดเลย น่ารักก็ต้องได้รางวัล ขอคิดดูก่อนนะฮะ ว่าจะให้อะไรดีอะเป็นใช่ คุณป้าฮะ แม่ เดี๋ยวผมไปดูข้างบนนะฮะ แม่ คุณป้าไปอยู่ข้างบนนะฮะ ไปไหนเนี่ยทำไมปิดเครื่องอ่ะ ผมลืมบอกไป คุณป้าโทรศัพท์เสีย งั้นเดี๋ยวกูไปถามบ้านนู้นก่อนนะ คุณโกอิโยฮะ คุณป้าไปไหนรู้ไหมฮะ คุณโกอิโยฮะ คุณโกอิโยฮะ คุณโกอิโย ลุงชูกับน้าหนงก็ไม่เห็น ขึ้นช่าย วันนี้หมอนัดแม่ไปหาหมอ คุณป้า ผมลืมไปเลยว่าเดือนนี้คุณป้าต้องมาหาหมออะผมขอโทษนะฮะ ที่ผมดูแลคุณป้าไม่ดีอะ ไม่ใช่ความผิดมึงหรอก กูผิดเองอ่ะ พี่นัทก็เป็นห่วงคุณป้าเหมือนกันใช่ไหมฮะ อาการสวัสดีครับ นัดแล้วลูกจ้ะ ผมมารับแม่อะครับ อืม
เหรอ น้าเห็นแม่ออกไปทางเนี้ยเมื่อกี้ ขอบคุณนะฮะ จ้าจ้าจิตแพทย์ส่งผลตรวจเบื้องต้นมาให้แล้วนะ ยังไม่ต้องกังวล อาการที่คุณนาบอกมา มันก็เกิดได้หลายสาเหตุนะ อาจจะเป็นพวกผลข้างเคียงจากยาอะไรพวกนี้ เอางี้เดี๋ยวหมอจะให้ทำแบบทดสอบเพิ่มเติมอีกนิดนึง แล้วก็ส่งไปตรวจเลือดเพิ่มเติมอีกหน่อยนึง เราจะได้รู้สาเหตุที่มันชัดเจน ว่า คุณป้าฮะ เป็นไรไหมฮะ นัดเจ็บตรงไหนไหมลูกฮะนัดเจ็บตรงไหนไหมลูกฮะเจ็บไหม พี่นัทเลือดออก นัดเจ็บไหมลูก แม่เจ็บมากไหม ไม่เจ็บเลยลูก เป็นแผลไม่เจ็บได้ยังไง แค่แม่เห็นนัดไม่เป็นไร แม่ก็ไม่เจ็บแล้ว แต่ถ้านัดเจ็บเนี่ยแม่เจ็บกว่านัดอีกนะ นัดเป่ามนต์วิเศษให้แล้ว อีกแป๊บเดียวแผลแม่ก็จะหายแล้วนะครับ อืม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะลูก คนไข้คะทำแผลเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณครับ เจ็บไหมลูก เป็นแผลไม่เจ็บได้ยังไง เป็นแผลไม่เจ็บได้ยังไง แค่แม่เห็นนัดไม่เป็นไร แม่ก็ไม่เจ็บแล้ว แต่ถ้านัดเจ็บเนี่ยแม่เจ็บกว่านัดอีกนะ เดี๋ยวนัดไปเอายาก่อนนะแม่ จะได้รีบกลับอ่ะ เดี๋ยวนั่งก่อนนะฮะ เจอกันแล้วเหรอคะ เมื่อกี้คุณป้าจะไปไหนเหรอฮะ ผมเห็นออกไปทางหลังโรงพยาบาลอะ พอดีป้าคิดอะไรเพลินๆนะจ๊ะก็เลยเดินไปเรื่อยเปื่อย รู้สึกตัวอีกทีก็ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้ วันหลังก็มาเป็นเพื่อนแม่ก็แล้วกันเนาะ จะได้ไม่หลง
วันนี้มารับยาแล้ว อย่าลืมเตือนแม่ให้กินยาตามที่หมอสั่งนะ ครับพี่เจือ ผมอยู่โรงพยาบาลครับพี่ พอดีมีเรื่องนิดหน่อยอ่ะ ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งแม่เสร็จแล้วจะรีบเข้าไป ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีต้องไปรีบทำธุระต่อ จ้ะ เลยครับประ ส กัน วัสดีค่ะ สวัสดีครับไปแม่ พี่เลิกกับคนนั้นแล้วนะ เลิกกันแล้ว พี่เป็นคนบอกเลิกเองอะ ทำไมล่ะคะ คือพี่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้อะ พี่ทานดูรักเขามากนะ คบกันนานแล้วใช่ไหม ถึงได้ฝังใจขนาดเนี้ย แค่ปีเดียว แต่ว่าเขาเป็นรักแรกอะ เขาว่ารักแรกมักฝังใจ แล้วเขาก็ว่ากันว่า รักแรกมักจะไม่สมหวัง เขาเป็นใครเหรอคะ รุ่นน้องที่โรงเรียนอะ พิบพี่เจือ เฮ้ย พี่นัทมาดูนี่หน่อยดิ พี่อยากรู้ว่า พี่เจือ เอ้าแขนเป็นไรเนี่ย รถเฉี่ยวพี่ พี่นัท พี่มีเรื่องจะคุยกับนัดทั้งหมดนะ ไป โอ้พี่เจือมา เฮ้ยโทษ พี่นัทมาดูอันนี้ก่อน คือพี่ พีฟเขาจะคุยธุระกัน โหยนะเจือเราเมื่อไหร่พิบจะรู้เรื่องสักทีเนี่ย ไอ้ฉากที่กวีทะเลาะกับพ่อ แล้วแม่มาตบกวี แล้วมึงบรรยายอินเนอร์แม่ว่า แม่โมโหเพราะกวีท้าทายพ่อ มึงทำไมมึงคิดเนี่ย นัดจะไปบอกทุกคนว่าเราไม่เกี่ยวข้องกัน วันนั้นไม่ใช่ลูกพ่อกับแม่ อย่าพูดแบบนี้อีก นัดเป็นลูกของพ่อกับแม่นะ ก็แม่มันโกรธไงพี่ ลูกที่ยอมอยู่ใต้อำนาจมาโดยตลอด อยู่ดีก็ก้าวร้าว ประกาศตัดพ่อตัดแม่ แต่เท่าที่กูอ่านบทของมึงนะ แล้วกูรู้จักตัวละครไปพร้อมๆกับมึงเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย แม่กวีไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมายืนข้างๆลูก แต่ฉากเนี้ยที่มึงเขียนมาเนี่ย กูคิดว่าแม่กำลังปกป้องลูก ยังไงพี่ ถ้าแม่ไม่ตบกวี พ่อก็ไม่หยุดใช่ไหมแม่ตบเพราะกำลังหยุดความรุนแรงที่จะเกิดขึ้น ไม่งั้นพ่อกระทืบกวีถึงตายเลยนะ แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ย ไม่ใช่เขาจะไม่เสียใจนะ แต่เขายอมรับความรู้สึกผิดและความเจ็บปวดเอาไว้ข้างใน ถ้าแม่เห็นนัดไม่เป็นไร แม่ก็ไม่เจ็บแล้ว แต่ถ้านัดเจ็บเนี่ยแม่เจ็บกว่านัดอีกนะ
ลียดที่นัทเป็นแบบนี้กันมากนะ นัทจะไปบอกทุกคนว่าเราไม่เกี่ยวข้องกันว่านัทไม่ใช่ลูกพ่อกับแม่ อย่าพูดแบบนี้อีก นัดเป็นลูกของพ่อกับแม่นะ แม่ที่ปกป้องลูกด้วยการทำร้าย แล้วหวังให้ลูกจะเข้าใจงั้นเหรอพี่ มันก็พูดยากว่ะ สิ่งที่แม่แสดงออก มันซับซ้อนมากกว่าที่กูอ่าน มันไม่ได้ตัดสินกันง่ายๆ หรือตีความแค่ชั้นเดียวนะ ตอนนี้คุณโกอิโยก็หลับไปแล้วฮะ บ้านเงียบมากเลยอะคุณป้าก็เงียบไปด้วยนะฮะ สงสัยยังเสียใจเรื่องเมื่อคืน แต่ผมว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นนะฮะ ตั้งแต่คุณป้ากลับจากโรงพยาบาล คุณป้าก็ดูนิ่งไป เหมือนมีอะไรในใจเลยฮะ เต้าหู้ป้ามีอะไรให้ช่วยหน่อย ป้ารู้ว่าทำอย่างนี้มันไม่ดี ถ้านัดรู้เขาก็ต้องโกรธป้าแน่ๆ ป้าก็อยากรู้ว่านัดเขาคิดอะไรกับป้า มีอะไรที่มันไม่ดีเกี่ยวกับป้าบ้าง ทำไมอยู่ดีๆคุณป้าอยากรู้อะฮะ หรือว่าเป็นเพราะเรื่องเมื่อคืนฮะ เมื่อก่อนป้าคงทำอะไรผิดพลาดเยอะอะป้าก็เลยอยากจะหาทางแก้ไข อยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้น ก่อนที่อะไรมันจะแย่ไปกว่านี้เต้าหู้อ่านให้ป้าฟังนะ ได้ฮะ ย้ายบ้านใหม่ แม่งานโคตรช้าง ต้องจัดการอะไรเยอะแยะไปหมด ทั้งบ้าน ทั้งสมาชิกในบ้าน แต่ยังไงอยู่ที่นี่ก็ยังดีกว่าเดิม ยังซื้อของเข้าบ้านไม่หมดเลย โชคดีที่เอาโต๊ะทำงานกับเก้าอี้เก่าที่บ้านมาด้วย ถึงจะเก่าไปหน่อย แต่ก็ชอบมันมาก เป็นโต๊ะเก้าอี้ตัวโปรด ใช้เขียนทำงานบ่อยๆ ชอบที่เวลาได้คิดงานบนโต๊ะตัวนี้ เขียนแล้วก็สบายใจ คุณป้าเคยบอกผมว่า พี่นัทไม่ค่อยอยู่บ้าน
แต่พี่นัทดูรักบ้านหลังนี้มากเลยนะฮะ พี่นัทตั้งใจเลือกของทุกอย่างเข้าบ้านเลยอะ บ้านนี้แย่จังเลยเนอะอยู่บ้านนี้มันก็ต้องหลายปี ไม่เคยรู้เลยว่าของแต่ละชิ้นมันมีที่มาที่ไปยังไง ไม่เป็นไรหรอกฮะ ก็แค่เรื่องธรรมดาฮะ แต่เรื่องธรรมดาของนัทไม่มีเรื่องของป้าอยู่เลย ต้องมีสิฮะ ผมยังอ่านไปไม่ถึงครึ่งเลยนะฮะ เจอแล้วฮะ โทรศัพท์ของแม่โคตรโบราณเลย วันนี้เช็คออก เลยจะไปซื้อเครื่องใหม่ให้แม่สักหน่อย ไม่น่าซื้อเลย ซื้อให้แล้วยังบ่นว่าแพงอีก มีอะไรเหรอ นัทเขาเขียนไว้ยังไง พี่นัทบอกว่า คุณป้าบ่นว่าแพงอะฮะ แม่ไม่จำเป็นต้องใช้ของใหม่ขนาดนี้แล้วก็แพงแบบนี้ด้วย นัทน่าจะเก็บเงินไว้ใช้มากกว่านะ ป้าทำตัวไม่ถูก ก็เลยเผลอพูดทำร้ายความรู้สึกนัทไป ป้าน่าจะบอกเขาไปตรงๆว่าป้ารู้สึกดีแค่ไหนที่นัทนึกถึงป้า หรือว่าขอบคุณเขาสักคำ แต่ป้าก็ไม่ได้พูดอะไรเลย พี่นัทอยากให้คุณป้าใช้โทรศัพท์ดีๆ ส่วนคุณป้า ก็อยากให้พี่นัทเก็บเงินไว้ใช้ ต่างคนคิดไปคนละอย่าง ทั้งที่เป็นห่วงกัน ถ้าวันนั้นได้คุยได้ปรับความเข้าใจกัน พี่นัทคงไม่เสียใจนะฮะ แล้วนัทเขียนอะไรต่ออีกจ๊ะ ยังมีอีกฮะ ซื้อของแต่งบ้านครบแล้ว แต่บ้านก็ยังเงียบชิบหาย เพิ่มสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านอีกสักตัว ก็คงอบอุ่นดี ยิ่งเจ้าตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันฉลาด เลี้ยงง่าย ฝึกก็ง่าย เหมาะที่จะเป็นบัดดี้ เหมาะที่จะอยู่กับแม่ จะได้อยู่เป็นเพื่อนแม่เวลานัดไปทำงาน ถึงพี่นัทจะทำงานหนัก ไม่ค่อยได้อยู่บ้านกับคุณป้าเท่าไหร่ แต่พี่นัทก็เป็นห่วงคุณป้าเสมอเลยนะฮะ ป้าโชคดีนะ ถึงนัทจะดื้อไปบ้าง แต่นัทก็เป็นเด็กดีมาตลอด ผมรู้แล้วฮะ ที่คุณป้าไม่ยอมอ่านเองอะเพราะคุณป้าไม่อยากรู้สึกแย่ที่ต้องเผชิญกับความจริง ความจริงที่ว่า พี่นัทแทบไม่เคยเขียนถึงคุณป้าเลยฮะ หรือว่าถ้าเขียน ก็เขียนถึงคุณป้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แกทำดีที่สุดแล้วล่ะ เจ้าหมี บางทีนะมนุษย์ก็ต้องพูดโกหก เพื่อให้คนฟังสบายใจ แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะโกหกคุณป้านะฮะ ผมรู้ต่างหากฮะ ต่อให้พี่นัทเขียนถึงคุณป้าแบบนั้นน่ะ แต่จริงๆพี่นัทรักคุณป้านะฮะ พ
แม่ที่ปกป้องลูกด้วยการทำร้าย แล้วหวังให้ลูกจะเข้าใจงั้นเหรอพี่ มันก็พูดยากว่ะ สิ่งที่แม่แสดงออก มันซับซ้อนมากกว่าที่กูอ่าน มันไม่ได้ตัดสินกันง่ายๆ หรือตีความแค่ชั้นเดียว ถ้ากลับมาไม่เจอไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ ผมพาคุณป้าไปออกกำลังกายตามที่คุณหมอกัญญาบอก ตั้งแต่ป้าย้ายมาอยู่ที่นี่ ป้าไม่เคยออกมาเดินแบบนี้เลยนะ จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ยืดเส้นยืดสายแบบนี้ตั้งแต่สาวๆแล้วล่ะ เพราะว่าตอนป้าโสดเนี่ยป้าก็ทำแต่งงาน พอกลับบ้านก็ต้องคอยดูแลคุณยาย เพราะว่าท่านอายุมากแล้ว พอแต่งงานป้าก็ต้องดูแลครอบครัว คุณป้าคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอเลยนะฮะ ป้าโตมากับยาย พ่อแม่ป้าเลิกกัน ตอนนั้นยายเสียใจแล้วก็ลำบากมาก ป้าก็แค่อยากจะทำตัวดีๆ ไม่เป็นภาระให้ยาย พอป้าแต่งงาน ป้าก็อยากให้ลูกป้ามีครอบครัวที่อบอุ่นไม่เหมือนป้า แต่นัดไม่เหมือนเด็กผู้ชายคนอื่น สวยไหมล่ะคะแม่ นัดนี่มันชุดของผู้หญิงนะใส่ไม่ได้นะลูก ทำไมอ่ะแม่ ผู้ชายใส่ไม่ได้เหรอก็นัดชอบชุดนี้ สีชมพูเนี่ยมันเป็นสีของผู้หญิงลูก เป็นผู้ชายจะมาชอบสีลุ้งหวานๆอะไรเนี่ยฮะ ไม่เขาท่าเลย ไม่เหมือนก็แค่แตกต่างจ้ะไม่ใช่ไม่ดี ป้ายอมรับว่าตอนนั้นนะป้ารู้น้อย ป้าไม่รู้ว่าการที่นัดเป็นแบบนี้มันเกิดจากอะไร ป้าก็เลยเป็นห่วงสารพัดเลย เป็นห่วงอนาคตเขาว่าจะเป็นยังไง สังคมจะยอมรับไหม จะมีใครรักลูกเราจริงหรือเปล่า และยิ่งพอพ่อเขารับไม่ได้ เขาก็จะมาโทษป้าว่าป้าเลี้ยงนัดไม่ดี ป้าก็เลยเข้าข้างเขา ห้ามไม่ให้นัดเป็นตัวของตัวเอง คิดน้อยแบบนี้ลูกมันถึงได้เหมือนตูนเข้าไปทุกวันน่ะ นัดก็แค่เป็นเด็กเรียบร้อย นี่ไม่ต้องมาเถียงเลย เป็นลูกผู้ชายมันต้องเข้มแข็ง เป็นแม่ยังไงเนี่ย ให้ท้ายลูกผิด นัดไม่สอบ นัดไม่อยากเป็นทหาร ถ้านัดไม่อยากเป็นทหารแล้วนัดอยากเป็นอะไรอะลูก อะไรก็ได้อะแต่นัดไม่อยากเป็นเหมือนพ่อ แม่ขอได้ไหม ฟังพ่อเขาบ้างลูก พ่อเขาหวังดี หวังดี หวังดีกับนัด หรือหวังดีกับตัวเองกันแน่อะ ป้าอ่อนแอแล้วก็เห็นแก่ตัว แทนที่คนเป็นแม่จะอยู่ข้างลูก ลุกขึ้นมาปกป้องลูก แต่ป้ากลับเหยียบย่ำหัวใจลูก บังคับให้เขายอมเหมือนที่ป้ายอม ห้ามไม่ให้นัดเป็นตัวของตัวเอง ป้าไม่เคยเป็นที่พึ่งให้นัดได้เลย ผมรู้ว่าคุณป้าเสียใจฮะ แต่การที่คุณป้ายอมรับความจริง มันก็ทำให้คุณป้าถูกน้อยลงแล้วใช่ไหมฮะ ถ้าคุณป้าอยากระบายออกมา
ป้าพูดกับผมได้นะฮะ ผมจะฟังเอง หลังจากวันนั้น นัดเขาก็เอาตลบหน้าป้า พูดกับป้าแทบจะนับคำได้เลย ป้าก็เลยไม่มีโอกาสได้ขอโทษเขาพอพ่อนัดตายแล้วก็ยิ่งห่างกันมากขึ้น นัดไปกินข้าวลูกเดี๋ยวแม่อุ่นให้ ไม่ต้องหรอกแม่ นัดกินมาแล้ว แม่ อาทิตย์หน้านัดไปอยู่หอนะ ป้ารู้ว่านัดย้ายมาที่นี่เพราะเห็นว่าป้าป่วย ไม่อยากให้ป้าจมอยู่กับสภาพเดิมๆที่บ้านหลังนั้น แต่ถึงจะเปลี่ยนที่อยู่ แต่ระยะห่างระหว่างป้ากับนัดก็ไม่ได้เปลี่ยนไป ยิ่งนานไปเราก็ยิ่งหาทางกลับมาคุยกันเหมือนเดิมไม่ได้ พอรู้ตัวอีกทีป้าก็ไม่ใช่คนที่นัดเขาต้องการอีกแล้ว ที่ป้าทำผิดกับลูก เพราะว่าป้าฝังใจกับการมีครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ ป้าก็เลยต้องการให้ครอบครัวของป้าสมบูรณ์แบบ แต่ในโลกนี้มันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบหรอก ป้าเคยกลัว ว่าการที่นัดเป็นแบบนี้มันเป็นความผิดปกติ แต่จริงๆแล้วคนเป็นเกย์ก็เป็นคนปกติยิ่งวันนี้ ป้าเห็นนัดโตขึ้น ยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง มีคนยอมรับ มีเพื่อนดีๆ ไม่ต่างจากคนทั่วไป ป้ารู้แล้วว่าลูกควรได้เป็นตัวเอง ได้เลือกเดินในเส้นทางที่ตัวเองเลือก โดยที่มีพ่อแม่แค่คอยประคับประคอง ไม่ใช่ตีกรอบ เพราะว่าชีวิตลูกเป็นของลูก ไม่ใช่ของพ่อแม่
คุณป้ายอมรับพี่นัทได้ต้องนานแล้วใช่ไหมฮะ คุณป้าถึงยอมรับผมได้อีกคนนึง ป้าไม่เคยคิดจะไล่เต้าหู้ไปอย่างที่นัดเขากลัวเลยนะ ป้าขอบคุณเต้าหู้ด้วยซ้ำที่เข้ามาในชีวิตของเรา2 คนแม่ลูก ใครจะพูดอะไรป้าก็ไม่สนใจทั้งนั้น เพราะรอยยิ้มของนัดมันทำให้ป้ารู้ว่าความสุขของลูกกับความสุขของป้ามันคืออะไร ขอบคุณนะ ที่จัดงานวันเกิดให้อะ พี่นัทชอบไหมฮะ ชอบงาน หรือว่าชอบผมฮะ เอาใหญ่นะมึงอะที่มึงเคยถามกูว่าวันเกิดปีนี้กูอยากได้อะไร แล้วกูตอบว่าไม่อยากได้อะเพราะว่าปีเนี้ยกูมีมึงแล้วไง มึงอยู่ข้างๆกูแล้วอะอย่าทิ้งกูไปไหนนะ ขอบคุณเต้าหู้มากนะ ที่ทำให้นัดมีความสุขทำให้เขาได้ยิ้มได้หัวเราะแบบที่ป้าไม่เคยเห็นแบบนี้มานานมากแล้ว แล้วก็ ขอบคุณเต้าหู้ที่อยู่ข้างป้า แล้วก็คอยให้กำลังใจป้ามาตลอด ถ้าป้าไม่ป่วยป้าก็คงได้คุยกับนัดมากกว่านี้ พอมีสติจะพูดจาเป็นผู้เป็นคนกับเขา มันก็คงสายไปแล้ว ไม่มีคำว่าสายหรอกฮะ คนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เริ่มเดี๋ยวนี้ยังได้เลยนะฮะ เรากลับบ้านกันนะฮะ นี่ เอางี้กัน มึงลองไปคิดดีๆนะ จากที่มึงเขียนมาเนี่ยแม่กับลูกเนี่ย อาจจะไม่แสดงออกเท่าไหร่ แต่สิ่งที่กูรู้นะ เขายังรักกันอยู่อะ คิดว่าผมควรจะไปแก้ใช่ไหม มึงต้องกลับไปถามตัวเองว่ะ เพราะมันเป็นสิ่งที่มึงต้องเขียนต่อไปอะความสัมพันธ์แม่ลูกในเรื่องนี้จะเป็นยังไง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกู แต่ขึ้นอยู่กับมึง ผ
นี้พี่นัดกลับดึกจังเลยนะฮะ ผมกะว่าจะชวนไปเดินเล่นกันสักหน่อยอ่ะ ผมไปเดินเล่นกับคุณป้ามาฮะ ได้คุยกันเยอะแยะเลย คุณป้าเขารู้เรื่องของเราแล้วนะฮะ แล้วเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรด้วย บางทีที่คุณป้าเขาทำเฉยๆ ไม่ใช่เพราะเขาไม่สนใจ แต่เป็นเพราะเขายอมรับในตัวตนพี่นัทได้แล้วนะฮะ ผมรู้นะ ที่พี่นัทเงียบแบบนี้เนี่ย จริงๆก็คิดอยู่ใช่ไหมฮะ คุณป้าก็เป็นแบบนี้เหมือนกันฮะ บางทีถ้าพี่นัทลองฟังดีๆ ในความเงียบ ก็อาจจะมีความรักแล้วก็ความห่วงใยซ่อนอยู่นะฮะ ผมว่าพี่นัทลองให้โอกาสตัวเอง แล้วก็ให้โอกาสคุณป้าดูดีไหมฮะ ปรัชญาจังนะมึงอะ ไม่เงียบแล้วฮะ วันนี้ผมเห็นคุณป้าเจ็บเท้าอะฮะ พรุ่งนี้ไปซื้อรองเท้าคุณป้ากันดีไหมฮะ คุณป้าฮะ ผมจะมาบอกว่า พรุ่งนี้คุณป้าแต่งตัวสวยๆเลยนะฮะ ทำไมอะลูก ก็พรุ่งนี้เราจะไปช้อปปิ้งกันฮะ พี่นัดพาไปฮะ ชุดนี้พอได้ไหมคะเต้าหู้ป้าไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็เลยมีแต่เสื้อผ้าเก่า สวยเลยฮะ ๆแล้วนัดล่ะ พี่นัด นี่ลูกชายทั้งสองคนเลยเหรอคะ น่ารักจัง ใช่ค่ะ นี่ลูกชาย นั่นก็ลูกชายอีกคนนึง พี่ทานเคยบอกพี่ว่าอยากให้พี่นัทมีความสุข ส่วนเรื่องระหว่างพวกเขา ให้เป็นแค่ความทรงจำที่ดีต่อกันช่วงเวลาหนึ่งก็พอ เขาเป็นคนที่ทำให้กูเข้าใจความเชื่อที่ว่า เกย์ไม่ใช่โรค ไม่ใช่กรรมเก่า ไม่ได้อารมณ์รุนแรง แล้วก็ไม่ได้ตลกตลอดเวลา พี่ทาน จากคนที่เคย